พี่น้องร้องเพลงบทที่2ร่วมกันนะคะเดี๋ยวเราร้องเพลงที่6นะคะ Grace of the Holy Garden นะคะโอเค3-4 Glad filling me with golden light measureless blessing divine God give eternal life to me perfectly rejoicing is mine God let the soul ringing my heart for my Father above gratefully I give offerings to Him triumph and glorious love joy surging like an ocean wave flowing so deep in my soul hope rises that I go in praise knowing that men will be whole God let the soul ringing my heart for my Father above gratefully I give offering to Him triumph and glorious love highly me let eternal light touching the top of the sky prayer filling every part of me blessing that never will die oh let the soul ringing my heart for my Father above carefully I give offering to Him triumph and glorious love you should send me to do your will thankful I was to be true I'm passing in my heart of heart Father my life is for you God let the soul ringing my heart for my Father above gratefully I give offering to Him triumph and glorious loveในการเริ่มต้นในเช้าใหม่วันนี้เราขอถวายความเคารพต่อเบื้องหน้าพระเจ้าและพ่อแม่แท้จริงร่วมกันชนจูชนจีนฮานินชัมพูมุนิมเกเคียงเบพโล 가정맹세 1. 천일국 주인 우리 가정은 참 사랑을 중심하고 본향 땅을 찾아 본연의 창조 이상인 지상 천국과 천상 천국을 창건할 것을 맹세하나이다. 2. 천일국 주인 우리 가정은 참 사랑을 중심하고 하늘 부모님과 참 부모님을 모시어 천주의 대표적 가정이 되며 중심적 가정이 되어 가정에서는 효자, 국가에서는 충신, 세계에서는 성인, 천주에서는 성자의 가정의 도리를 완성할 것을 맹세하나이다. 3. 천일국 주인 우리 가정은 참 사랑을 중심하고 4대 심정권과 3대 왕권과 황족권을 완성할 것을 맹세하나이다. 4. 천일국 주인 우리 가정은 참 사랑을 중심하고 하늘 부모님의 창조 이상인 천주 대가족을 형성하여 자유와 평화와 통일과 행복의 세계를 완성할 것을 맹세하나이다. 5. 천일국 주인 우리 가정은 참 사랑을 중심하고 매일 주체적 천상세계와 대상적 지상세계의 통일을 향해 전진적 발전을 촉진화할 것을 맹세하나이다. 6. 천일국 주인 우리 가정은 참 사랑을 중심하고 하늘 부모님과 참 부모님의 대신 가정으로서 천운을 움직이는 가정이 되어 하늘의 축복을 주변에 연결시키는 가정을 완성할 것을 맹세하나이다. 7. 천일국 주인 우리 가정은 참 사랑을 중심하고 본연의 혈통과 연결된 위하는 생활을 통하여 심정 문화 세계를 완성할 것을 맹세하나이다. 8.
천일국 주인 우리 가정은 참사랑을 중심하고 천일국 시대를 맞이하여 절대신앙, 절대사랑, 절대복종으로 신인의 일체 이상을 이루어 지상천국과 천상천국의 해방권과 석방권을 완성할 것을 맹세하나이다. ข้าแต่พระองค์พระบิดาพระมารดาสอนพระไม่แท้จริงพระบิดาอรุณสวัสดิ์ในการเริ่มต้นในเช้าวันนี้พระบิดาที่สำนักงานใหญ่ใน Morning Devotion พระบิดาเราร่วมกันในการสร้างเงื่อนไขให้กับประเทศนี้พระบิดามารดาสอนในทุกๆวันพระบิดาที่นี่และในวันนี้ได้ผ่านความรักของพระองค์พระบิดามารดาสอนที่ท่านดร.ยองอยู่กับเราที่นี่พระบิดาและที่เราจะสามารถไปสู่ในการเข้าใจมากยิ่งขึ้นในอัตลักษณ์และตัวตนของเราพนาหน้าที่และความรับผิดชอบของเราที่จะสามารถถูกบรรลุถึงและได้ผ่านการแสดงออกถึงการกลายเป็นบุตรที่กตัญญูพระบิดาขอให้เราเข้าใจมากขึ้นพระบิดาและไปสู่การเติบโตพระบิดามารดาสอนและในเช้าวันนี้พระบิดาอีกครั้งหนึ่งกับการที่เราจะสามารถคิดและทบทวนพระบิดาชีวิตความศรัทธาของเราพระบิดาเพื่อที่จะสามารถร่วมเดินกับพระเจ้าและพ่อแม่ที่แท้จริงกับช่วงระยะเวลาที่เราจะก้าวเข้าสู่ปี 2020 และไปสู่ในการบรรลุถึงหน้าที่และความรับผิดชอบของเราที่เราจะสามารถบรรลุถึงสีห้วงหัวใจบรรลุถึงพร3ประการพระบิดากลายเป็นพ่อแม่ที่แท้จริงพระบิดาไปสู่ในการสืบทอดซึ่งสายเลือดที่แท้จริงและความรักที่แท้จริงพระบิดาและในแผนการณปัจจุบันที่คุณแม่พระบิดามารดาบนสวรรค์ชี้นำเราอย่างชัดเจนพระบิดากับการประกาศถึงการดำรงอยู่พระบิดาการมาพระบิดามารดาของพ่อแม่แท้จริงของบุตรสาวพระบิดามารดาบนสวรรค์องค์เดียวของพระเจ้าในตอนนี้ที่เราจะสามารถช่วยกันพระบิดาขยายแผนการพระผู้มาโปรดระดับเผ่าไปสู่หนทางการที่เราจะประสบความสำเร็จพระบิดาในการนำประเทศไทยให้กลายเป็นประเทศแห่งความหวังพระบิดาอีกหนึ่งประเทศของคุณแม่พระบิดามารดาบนสวรรค์และอธิษฐานให้กับพี่น้องที่ทำงานพระบิดามารดาบนสวรรค์ในเผ่าพระบิดาหรือเยาวชน YSP ก็ตามพระบิดาทุกๆองค์กรที่เราจะสามารถร่วมกันรวมเป็นหนึ่งกันพระบิดาและขับเคลื่อนแผนงานของพระเจ้าและพ่อแม่ที่แท้จริงในประเทศไทยร่วมกันข้าแต่พระบิดาและในวันนี้อีกครั้งหนึ่งพระบิดาที่เรามาร่วมพระบิดาในการร่วมกันอ่านร่วมกันศึกษาโดยผ่านการหุนดกเคพระดาพระคำของพระองค์ที่จะสามารถมาสู่จิตใจมโนธรรมเริ่มแรกของเราและไปสู่การปฏิบัติชีวิตพระบิดาแห่งความศรัทธาพระบิดามารดาบนสวรรค์อีกครั้งหนึ่งในการเริ่มต้นในเช้าใหม่วันนี้ลูกขอถวายการรายงานทั้งหมดด้วยตัวลูกณัฐพงศ์อากเนกกิจราชสมาชิกครอบครัวที่รับพรศูนย์กลางอาชูพี่น้องถวายทานร่วมกันครับชูชู Good morning Heavenly Parent and to Poland Good morning ครับ Good morning ดร.ยองครับสวัสดีทุกคนครับพี่น้องขึ้นมาสัก 3-4 คนมันว่างเกินไปวิลเลียมชวน
mic another mic 안녕하세요 How are you สบายดีไหมคะ สวัสดีครับ Okay this morning let's read the true mother's letter to true father เช้านี้เราจะมาอ่านจดหมายของคุณแม่ที่แท้จริงที่เขียนถึงคุณพ่อที่แท้จริงกันนะคะ First of all read all and then later on come back to first slide and then explain one by one เดี๋ยวเราจะอ่านจากต้นจนจบทั้งหมดก่อนแล้วก็หลังจากนั้นย้อนกลับมาที่สไลด์ที่1แล้วก็อธิบายทีละ Maybe ส you ไลด์ already heard about that ผมคิดว่าเราได้ยินมาแล้วนะคะ but very very deep and very how they emotional and very touching letter by true mother แต่ว่าจดหมายนี้เป็นจดหมายที่ลึกซึ้งแล้วก็เป็นจดหมายที่ให้ความรู้สึกอารมณ์ต่างๆมากมายจากคุณแม่แท้จริง You need to read it over and over and over again เราจำเป็นที่ต้องอ่านจดหมายนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกหลายๆครั้งนะคะ อาจู อาจูไหมคะ Okay On this day we particularly long for you beloved Father how we miss you Father you are always with us It is already 7 years since your holy ascension to the heavenly realms There is no place in heaven and earth untouched by sweat and tears. On this day, we particularly long for you. ยิ่งวันนี้เราคิดถึงคุณพ่อมากเป็นพิเศษ คุณพ่อผู้เป็นที่รัก พวกเราคิดถึงคุณพ่อเหลือเกิน คุณพ่ออยู่กับพวกเราเสมอ 7 ปีแล้วนับตั้งแต่การจากไปสู่สวรรค์อันศักดิ์สิทธิ์ของคุณพ่อสู่ห้วงแห่งสวรรค์ไม่มีที่ใดเลยทั้งในสวรรค์และบนโลกที่ไม่ได้รับการสัมผัสจากหยาดเหงื่อและน้ำตาของคุณพ่อ ยิ่งวันนี้เราก็ยิ่งคิดถึงคุณพ่อเหลือเกิน Father, 1 year before your ascension, even though you were more than 90 years of age, you visited the United States 8 times, refusing to care for your health. You invested yourself completely for the sake of the world and for humanity. The words you said, Mother, once we finish this task and there is a little else to do, then let us take a short break, never came true on earth in the end. Father, you work day and night, and since I lived my life in attendance to you, I did not sleep more than 3 hours a night throughout my life. คุณพ่อคะ1 ปีก่อนการขึ้นสู่สวรรค์ของคุณพ่อแม้จะอายุกว่า90 ปีแล้วแต่คุณพ่อได้ไปเยี่ยมเยือนสหรัฐอเมริกาถึง8 ครั้งปฏิเสธคำแนะนำที่ให้ดูแลสุขภาพทุ่มเทตัวเองจนหมดสิ้นเพื่อประโยชน์ของโลกและมนุษยชาติคำที่คุณพ่อพูดว่าคุณแม่พอเราทำงานนี้เสร็จก็ยังมีงานเล็กๆน้อยๆอื่นอีกที่ต้องทำตอนนั้นเราค่อยพักสักสั้นๆกันนะคำพูดนี้ไม่เคยเป็นจริงบนโลกในตอนท้ายเลยคุณพ่อคะคุณพ่อทำงานทั้งกลางวันและกลางคืนและตั้งแต่ที่ฉันใช้ชีวิตติดตามรับใช้คุณพ่อแต่ละคืนฉันนอนหลับไม่เกิน3 ชั่วโมงมาตลอดทั้งชีวิต During the sweltering summer of 2012, you were hospitalized for the final time, but even then, you rebuked those who recommended you to stay in a hospital, saying, there is still so much to do. Why are we spending so much time at the hospital? You then hastened to return to Cheonjeonggung. You instructed, today set the table for 2 with the mother facing me. Hearing you say this, the members were very puzzled because you always sat by my side for meals. ในระหว่างฤดูร้อนปี 2012 ที่ร้อนระอุคุณพ่อถูกนำส่งโรงพยาบาลเป็นครั้งสุดท้ายแต่กระนั้นคุณพ่อก็ยังต่อว่าคนที่แนะนำให้คุณพ่อไปอยู่โรงพยาบาลว่ายังมีเรื่องที่ต้องทำอีกมากทำไมเราถึงใช้เวลาอยู่โรงพยาบาลนานขนาดนี้จากนั้นคุณพ่อก็เร่งรีบที่จะกลับชอนจองกุงคุณพ่อสั่งว่าวันนี้ให้ตั้งโต๊ะสำหรับคุณแม่กับผมนั่งหันหน้าเข้าหากันสมาชิกต่างรู้สึกงุนงงเป็นอย่างยิ่งเมื่อได้ยินคุณพ่อกล่าวเช่นนั้นเพราะปกติแล้วคุณพ่อจะนั่งรับประทานอาหารข้างกันเสมอ Although the lunch table had been set, Father, you did not once lift your spoon.
Instead, all you did was gaze into my face. Father, I think that you were most likely engraving my face in your heart. I smiled, placed a spoon in your hand, and some side dishes on your rice. Then I continued to gaze at you as you ate. Father, I also engraved your face in my heart. ถึงแม้โต๊ะอาหารจะจัดไว้เรียบร้อยแล้วแต่คุณพ่อก็ไม่ได้หยิบช้อนขึ้นเลยแม้แต่ครั้งเดียวตรงกันข้ามคุณพ่อได้แต่จ้องมองมาที่ใบหน้าของดิฉันคุณพ่อคะฉันคิดว่าคุณพ่อคงจะกำลังจดจำใบหน้าของดิฉันไว้ในหัวใจของคุณพ่อให้ได้มากที่สุดฉันยิ้มและนำช้อนไปวางที่มือของคุณพ่อและตักเครื่องเคียงบางอย่างไปวางบนข้าวให้คุณพ่อหลังจากนั้นฉันก็จ้องมองคุณพ่อขณะที่คุณพ่อกำลังทานข้าวคุณพ่อคะดิฉันก็ได้จดจำใบหน้าของคุณพ่อเอาไว้ในหัวใจของฉันด้วยเช่นเดียวกัน The day when the rays of the sun were particularly strong, you carried an oxygen tank the size of the full-grown person and toured the Chongpyeong Lake area, beginning with the Cheongsim International Middle and High School. Then after returning to Cheonjeonggung, you prayed, Heaven, please give you a blessing. I beseech you to allow me to conclude things. Then you requested that a voice recorder be brought. You offered your last prayer with me, saying, I have completed the mission of the providence of restoration. ในวันที่แสงจากดวงอาทิตย์ฉายแสงร้อนแรงมากเป็นพิเศษคุณพ่อกับถังออกซิเจนที่มีขนาดเท่าร่างของคนที่โตเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวได้ตระเวนไปยังพื้นที่บริเวณทะเลสาบชองเพียงเริ่มต้นจากโรงเรียนมัธยมนานาชาติชงชิมหลังจากนั้นหลังกลับถึงพระราชวังชนจงคุณพ่อได้อธิษฐานว่าสวรรค์ได้โปรดประทานพรจากสวรรค์ให้ด้วยเถิดผมวิงวอนพระองค์โปรดอนุญาตให้ผมได้สิ้นสุดเรื่องต่างๆลงจากนั้นคุณพ่อได้ขอให้นำเครื่องบันทึกเสียงมาคุณพ่อถวายคำอธิษฐานสุดท้ายร่วมกับดิฉันว่าผมได้ทำพันธกิจของแผนการแห่งการแก้ไขเสร็จสิ้นแล้ว Then you said, Mother, thank you. Mother, take good care of everything.Father, despite the difficulty of your condition, you kept saying, I am so sorry, I am so grateful. I held your hand more firmly and looking at you gently with a soothing voice, I put you at ease. Do not worry about anything. Father, you then return to heavenly parents' bosom, and you are resting in Ponyangwon.At the foot of the mountain Cheongsong จากนั้นคุณพ่อได้เอ่ยว่าคุณแม่ขอบคุณนะคุณแม่ดูแลทุกอย่างให้ดีด้วยนะแม้จะอยู่ในภาวะที่ยากลำบากแต่คุณพ่อกลับพูดตลอดว่าขอโทษมากๆนะขอบคุณมากๆนะฉันจับมือคุณพ่อไว้แน่นกว่าเดิมขณะมองดูคุณพ่อด้วยสายตาและน้ำเสียงอันอ่อนโยนให้คุณพ่อสบายใจว่าไม่ต้องกังวลกับอะไรทั้งนั้นนะคะจากนั้นคุณพ่อก็ได้กลับคืนสู่อ้อมอกของพ่อแม่แห่งสวรรค์และพักผ่อนที่บนยังวอนณชายเขาชนซอง Father, following your holy ascension, I came to Ponyangwon at dawn every day. There were countless excuses or reasons why I might have rested and not visited you, but whether it snowed abundantly in the winter or rained torrentially in the fall, I came to Ponyangwon each day in those early morning hours.For 40 days after you ascended, I offered you breakfast and dinner. When I missed you, which was on numerous occasions, I came to Ponyangwon and talked with you. Through these conversations, your thoughts became my thoughts, and my thoughts became yours.คุณพ่อคะหลังจากการขึ้นสู่สวรรค์อันศักดิ์สิทธิ์ของคุณพ่อดิฉันได้มายังบนยังวันยามรุ่งอรุณทุกวันมีข้อแก้ตัวหรือเหตุผลมากมายสารพัดที่ทำให้ฉันจะพักและไม่ได้มาเยี่ยมเยือนคุณพ่อก็ได้แต่ไม่ว่าหิมะจะตกหนักเพียงใดในฤดูหนาวหรือฝนจะกระหน่ำลงมามากแค่ไหนในฤดูใบไม้ร่วงฉันก็มาที่บนยังวันทุกวันไม่เคยขาดในเวลาเช้าตรู่ของวันเหล่านั้นหลังจากคุณพ่อจากไปฉันได้ถวายอาหารมื้อเช้าและมื้อเย็นให้คุณพ่อเป็นเวลา40วันหลายๆโอกาส
อกาสเวลาที่คิดถึงคุณพ่อขึ้นมาเมื่อไหร่ฉันจะมาที่โบนยังวอนและพูดคุยกับคุณพ่อด้วยการสนทนาเหล่านี้ทำให้ความคิดของฉันของคุณพ่อกลายเป็นความคิดของฉันและความคิดของฉันกลายเป็นความคิดของคุณพ่อ Whether the sun beat down, the wind blew, or thunder and lightning suddenly struck, and then torrential rain poured down, or whether snow blanketed the land for 1,095 days following your ascension, I carried on offering my devotions in remembrance of you. I also retraced the 5,600 kilometers you traveled from Las Vegas to New York in the United States in the 1970s. I climbed the 12 mountains we had climbed together in the Alps. Then I resolved to fulfill the promise I made you to return to the spirit of the early days of the church and receive the church in the spirit and the truth. ไม่ว่าพระอาทิตย์จะตกดินลมจะพัดทันทีทันใดฟ้าจะร้องหรือฟ้าจะแลบฝนจะกระหน่ำลงมาหรือหิมะจะปกคลุมพื้นดินแต่เป็นเวลา 1,095 วันหลังจากการจากไปของคุณพ่อดิฉันได้อุทิศจองซองเพื่อรำลึกถึงการขึ้นสู่สวรรค์ของคุณพ่อมาโดยตลอดดิฉันยังได้ย้อนรอยระยะทาง 5,600 กิโลเมตรที่คุณพ่อเคยเดินทางจากลาสเวกัสไปนิวยอร์กในประเทศอเมริกาช่วงทศวรรษ 1970 ดิฉันได้ปีนภูเขา 12 ลูกที่เราเคยไปปีนมาด้วยกันที่เทือกเขาแอลป์และดิฉันได้สร้างความมุ่งมั่นที่จะบรรลุถึงคำสัญญาที่ให้ไว้กับคุณพ่อที่จะนำจิตวิญญาณของโบสถ์ของเราในยุคเริ่มแรกกลับมาและฟื้นฟูโบสถ์ด้วยพระวิญญาณและความจริง Then on the third anniversary of your holy ascension, I beseeched you to freely ascend to the eternal Bonhyangwon to attend and comfort Heavenly Parent who had been lonely until then, and to be free from all burdens. Then for you, Father, and for Heavenly Parents, I resolved to succeed in the restoration of 7 nations by 2020. จากนั้นในโอกาสครบรอบปีที่ 3 การขึ้นสู่สวรรค์อันศักดิ์สิทธิ์ของคุณพ่อฉันได้ร้องขอคุณพ่อให้ไปสู่บนยังวอนอันเป็นนิรันดร์อย่างเสรีเพื่อปรนนิบัติรับใช้และปลอบประโลมพ่อแม่แห่งสวรรค์ผู้อยู่อย่างโดดเดี่ยวมาจนถึงเวลานั้นและเป็นอิสระจากภาระทั้งปวงจากนั้นฉันมุ่งมั่นที่จะแก้ไข7 ประเทศภายในปี 2020 อย่างประสบความสำเร็จเพื่อคุณพ่อและเพื่อพ่อแม่แห่งสวรรค์ East to west, south to north, I ran with all my might, seeking to embrace the world. My mouth was sore, my legs were swollen. I could barely stand, yet I could not rest. This was because, however difficult realizing the will may be, I had to keep the promise I had made to you that I would conclude everything within my lifetime. I lived each day reaffirming my resolve that I would fulfill this without fail, and that to do so I shall not change. Every time I desperately missed you, I looked to the moon for companionship and spoke with it, and reminding myself of the promise I had made to you as I stood before your holy body. I will firmly establish Cheonilgu by the time I ascend. Living this way, 7 years has already passed since your holy ascension. จากตะวันออกจรดตะวันตกจากใต้จดเหนือดิฉันรีบรุดไปด้วยพลังทั้งหมดที่มีใฝ่หาเพื่อจะโอบกอดโลกเอาไว้ปากระบมขาบวมแทบจะยืนอยู่ไม่ได้แต่ดิฉันไม่อาจพักได้นั่นเป็นเพราะถึงแม้การบรรลุถึงเจตจำนงจะยากเย็นเพียงใดแต่ฉันต้องรักษาคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับคุณพ่อที่ว่าฉันจะสิ้นสุดทุกสิ่งทุกอย่างในเวลาที่ฉันยังมีชีวิตอยู่ฉันมีชีวิตอยู่ทุกวันกับการย้ำเตือนตัวเองในความมุ่งมั่นที่ว่าฉันจะบรรลุถึงคำสัญญาเหล่านี้โดยไม่ล้มเหลวและการจะทำเช่นนั้นได้ฉันจะต้องไม่เปลี่ยนทุกครั้งที่คิดถึงคุณพ่ออย่างจับใจฉันจะมองดวงจันทร์เป็นเพื่อนและคุยกับดวงจันทร์คอยเตือนตัวเองถึงคำสัญญาที่ดิฉันได้ให้ไว้กับคุณพ่อขณะยืนต่อเบื้องหน้าร่างอันศักดิ์สิทธิ์ของคุณพ่อว่าฉันจะก่อ
ก่อตั้งชอนอิกุขึ้นอย่างเป็นปึกแผ่นภายในเวลาที่ฉันจากไปสู่สวรรค์7 ปีผ่านไปแล้วที่ดำเนินชีวิตในหนทางเช่นนี้นับตั้งแต่การจากไปสู่สวรรค์อันศักดิ์สิทธิ์ของคุณพ่อ Father, you know, don't you? Following your ascension, I felt lost for words in a position where I was the only one remaining. My heart felt as if I were in the vast desert in the midst of the sandstorm, having to find a needle yet unable to open my eyes. Nonetheless, I found it. I had to find it. I think this one missing. Okay. Oh, you missed that one? คุณพ่อคะ คุณพ่อรู้ใช่ไหมหลังจากที่คุณพ่อจากไปสู่สวรรค์ฉันไม่รู้จะพูดยังไงในตำแหน่งที่เหลือฉันอยู่เพียงคนเดียวหัวใจของฉันรู้สึกราวกับว่าฉันอยู่ในทะเลทรายอันกว้างใหญ่ท่ามกลางพายุทรายต้องตามหาเข็มเล็กๆอันหนึ่งแต่ไม่อาจลืมตาขึ้นมาได้กระนั้นฉันก็ยังต้องค้นหาฉันต้องค้นหามันให้พบให้ได้ My resolve to absolutely restore 7 nations by 2020. My resolve to register all blessed families in Chanbo 1 as heavenly tribal messiahs. These are my gifts to you, Father. I pray that these gifts, your life of Hyojong for heavenly parents, can shine rays of hope throughout the world. ความมุ่งมั่นของดิฉันที่จะแก้ไข7 ประเทศภายในปี 2020 ให้จงได้และความมุ่งมั่นของดิฉันที่จะลงทะเบียนครอบครัวรับพรทั้งหมดในชอนโบวันในฐานะพระผู้ระดับเผ่าแห่งสวรรค์เหล่านี้คือของขวัญที่ดิฉันจะมอบแด่คุณพ่อคุณพ่อคะดิฉันอธิษฐานว่าของขวัญเหล่านี้ชีวิตแห่งหัวใจกตัญญูที่คุณพ่อมีต่อพ่อแม่แห่งสวรรค์จะสามารถฉายแสงแห่งความหวังอันเจิดจรัสออกไปในทั่วโลกFather, I love you. Father, I love you. คุณพ่อคะรักคุณพ่อนะคะคุณพ่อคะรักคุณพ่อนะคะปรบมือให้กับคุณแม่กันนะคะเดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปนะคะ during the Songhwajo official ceremony at Cheonjeonggung, ในช่วงสวาจรซึ่งเป็นพิธีทางการที่ชันจงกรุงที่พระราชวังนะคะ Mother's secretary Chung Won-ju McDavid Chung Won-ju read through Mother's letter. บุคคลที่เป็นเลขาของคุณแม่ก็คือคุณชงวันจูแมคเดวิดได้อ่านจดหมายของคุณแม่ In order to prepare this letter, แม้ว่าเป็นการเตรียมจดหมายนี้ through Mother share, her testimony a little bit every day. แต่ว่าคุณแม่ได้แบ่งปันเทสติโมนีของคุณแม่ทีละเล็กละน้อยในทุกๆวัน And then this is really purely Mother's heart and Mother's love toward our true Father. นี่คือหัวใจอันบริสุทธิ์แล้วก็ความรักของอันบริสุทธิ์ที่คุณแม่มีต่อคุณพ่อที่แท้จริง And then based on this true Mother's letter, and then prepare the cultural program through Father's Songhwa ceremony. และบนพื้นฐานเนื้อหานี้ในจดหมายนี้นะคะก็ได้มีบนพื้นฐานนี้ก็ได้มีการเตรียมการโปรแกรมต่างๆของพิธีซองวา Mother cry again. แล้วคุณแม่ก็ร้องไห้อีกครั้งหนึ่ง When he hear her own letter by McDavid Chung Won-ju. เวลาที่คุณแม่นั้นได้รับฟังการอ่านจดหมายของตัวเองอีกครั้งหนึ่งจากคุณวองจูแมคเดวิด When we know Mother's heart through her letter, เวลาที่เราได้รู้หัวใจคุณแม่โดยผ่านจดหมายของคุณแม่ completely become
become one between our true father and true mother. เราสามารถรู้ได้ว่าหัวใจของคุณแม่คุณพ่อนั้นเป็นหนึ่งเดียวกันได้ขนาดไหน division or separation. เป็นหนึ่งเดียวกันขนาดไหนแล้วก็ไม่มีการแบ่งแยกใดๆระหว่างท่าน Our ทั้งสอง father and mother completely become one. คุณพ่อคุณแม่ของเรานั้นเป็นหนึ่งเดียวกันโดย That's สิ้นเชิง why our all leaders have to unite with the mother's heart. ดังนั้นผู้นำทั้งหมดทุกคนจะต้องรวมเป็นหนึ่งกับหัวใจของคุณแม่ We call it that is a filial piety. เราเรียกแบบนี้ว่าการที่เราเป็นลูกที่มีหัวใจกตัญญู So mother's heart should be our heart. หัวใจของคุณแม่ควรที่จะเป็นหัวใจของเราด้วยเช่นเดียว Our กัน filial piety toward God and the true parents we cannot change. ความกตัญญูกตเวทีที่เรามีต่อพ่อแม่สอนพ่อแม่แท้จริงจะต้องไม่เปลี่ยน Read from the beginning again. Beloved Father. Okay, translate. เดี๋ยวเราจะอ่านอีกครั้งหนึ่งพ่อแม่คุณพ่อผู้เป็นที่รัก How we miss you. พวกเราคิดถึงคุณพ่อเหลือเกิน Father, you are always with us. คุณพ่ออยู่กับพวกเราเสมอ How many of you really can feel like that? เราแต่ละคนนั้นรู้สึกแบบนั้นมากขนาดไหน When I go to front line, เวลาที่ผมเป็นในแนวหน้า when I meet head of the state, ผมไปเจอประมุขแห่งรัฐ sometimes there is a hesitation to meet them บางทีก็มีความลังเลที่จะไปเจอประมุขแห่งรัฐเหล่า because นั้น I am unworthy person. เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมเป็นคนที่ไม่ How มี can ค่า I คู่ meet ควร head of the state ผมจะไปเจอพวกประมุขแห่งรัฐ and เหล่านี้ได้ then ยั what งไง to talk to them? และไม่รู้ว่าจะไปพูดอะไรกับพวกเขา Whenever I have that kind of hesitation, เวลาที่ผมมีความลังเลใจขึ้นมาเมื่อไหร่ always true Father came to me คุณพ่อจะมาหาผมเสมอเลย and then comfort me. แล้วก็จะมาปลอบประโลมใจผ You ม can do it. บอกว่าลูกผมนั้น You ทำ are ได้ son of God. เธอนั้นเป็นลูกของพระ You เจ้า are representative of true และ parents. เป็นตัวแทนของพ่อแม่แท้จริง And ทำได้ then Father always saying that you have to be bold. แล้วคุณพ่อบอกว่าจะต้อง You กล้า have หาญ to be นะ strong. จะต้องเข้มแข็ง I am always with you. แล้วคุณพ่อก็บอกว่าคุณพ่อนั้นอยู่กับเราเสมอเลย This is not only to me, ไม่ใช่สิ่งนี้คุณพ่อบอกกับผม also เท่านั้น to you same. แต่ว่าคุณพ่อก็บอกกับเราทุกๆคนด้วยเหมือนกัน How can we feel our true Father Spirit all the time in our heart? ทำยังไงที่เราจะรู้สึกถึงจิตวิญญาณของคุณพ่อที่แท้จริงตลอดเวลาในหัวใจ Son ของ and เรา daughters always carry on parents' heart. ลูกที่มีหัวใจกตัญญูนั้นจะนำหัวใจของพ่อแม่นั้นไปกับเขาด้ Mother วยเสมอ said, it is already 7 years since your holy ascension to heavenly realms. คุณแม่บอกว่า7 ปีแล้วนับตั้งแต่การจากไปสู่สวรรค์อันศักดิ์สิทธิ์ของคุณพ่อ The สู่ห้องแห่งสว number รรค์ 7 has great meaning. หมายเลข7นั้นมีความหมายที่ยิ่งใหญ่มาก Number 7 means the number of settlement. หมายเลข7นั้นเป็นหมายเลขแห่งการตั้งรกราก And then from 8, number 8 start again. และหมายเลข8นั้นคือการเริ่มต้นมาอีกครั้ง So through mother already completed her Jeongsong 7 years course for true father. คุณแม่ได้สิ้นสุดเงื่อนไขจองสองของคุณแม่7 ปีต่อคุณพ่อที่แท้จริง After 7 years course, หลังจากเส้นทาง7 ปี everything going to be very peaceful, ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเต็มไปด้วยสันติภาพ smoothly go on. แล้วก็ทุกอย่างจะดำเนินไปอย่างราบ That's รื่น why I always challenge how can finish 7 years ดัง course. นั้นการที่เราจะผ่านเส้นทาง7 ปีไปให้ได้นั้นมันจะต้อง That's ท้า why ทายมาก our ๆเลย true mother got a great victory. แต่ว่าคุณแม่ที่แท้จริงนั้นประสบความชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ 7 มาก years course. เป็นเส้นทาง7 ปี So there is no more Satan. ไม่มีซาตานอีกต่อไปแล้ว There is no more difficulties. และไม่มีความยากลำบากอีกต่อไปแล้ว Our movement from now on การเคลื่อนไหวของเราจากนี้เป็นต้นไป continuously go forward, จะเดินไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่อง expanding more and more. จะขยายออกไปมากขึ้นและมากยิ่ง Where ขึ้น there is a true mother, there is a victory. ที่ใดก็ตามที่มีคุณแม่ที่นั่นก็จะมีชัยช That's นะ why we are so grateful to our true mother. เราจึงรู้สึกขอบคุณต่อคุณแม่ที่แท้จริง Even มากๆเลย though she was alone, แม้ว่าคุณแม่จะโดดเดี่ยว she ลำพัง overcame แต่ว่าคุณแม่ก็เอาชนะมาได้ all the trials, ไม่ว่าจะเป็นการทดสอบต่างๆทั้งหมด all the indemnity costs. และเส้นทางการชดใช้ทั้งหมด That's why we are so fortunate people. ดังนั้นเราจึงเป็นบุคคลที่โชคดีมากๆเลยครับ We are now together with the true mother. เพราะว่าตอนนี้เราอยู่กับคุณแม่ที่แท้จริง Without mother, เพราะว่าโดยประจักษ์คุณแม่แล้ว there is no hope. ก็จะไม่มีความหวังใด Don't know what to do. ๆ ไม่รู้ว่าจะทำอะไร Luckily, แต่ว่าโชคดีมากๆเลย still true mother with us. คุณแม่ยังคงอยู่กับเราอยู่เลย That's why we really have to unite with the mother. ดังนั้นเราจะต้องรวมเป็นหนึ่งกับคุณ Also, แม่ที่ mother แท้จริง said there is no place in heaven and earth untouched by your sweat and tears. แล้วคุณแม่ก็ยังบอกอยู่ว่าไม่มีที่ใดเลยทั้งในสวรรค์และบนโลกที่ไม่ได้รับการสัมผัสจากหยาดเหงื่อและน้ำตา Father ของคุณพ่อ traveled everywhere, คุณพ่อไปทุกหนแห่ง and then all speaking to her everywhere. ไปเดินทางไปให้การพูดในทั่วโลกทุกหนแห่ง That's why Father put so much his sweat and tears and blood. คุณพ่อนั้นได้หลั่งโลหิตหยาดเหงื่อและน้ำตาของคุณพ่อมากขนาดไหน Everywhere there is a father's sweat and blood and tears. ทุกหนแห่งจะมีเลือดเหงื่อและน้ำตาของคุณพ่อทั้งหมด Then much Father putting Jeongsong for the
sake of the world and all mankind. นั่นคือคุณพ่อได้ทุ่มเทจองซองมากถึงเพียงนั้นให้ Mother กับโลก said, และมนุษย on ชาติ this day we particularly long for you. คุณแม่บอกว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้ววันนี้เราคิดถึงคุณพ่อมากเป็นพิเศษ And then mother always long for father. และคุณแม่นั้นคิดถึงและโหยหาถึงคุณพ่อเสมอ Who are the true couples? ใครคือคู่ครองที่แท้จริงครับ Husband long for his wife all the time. สามีนั้นได้คิดถึงภรรยาของเขาตลอดเวลา And wife long for her husband all the time. และภรรยาก็คิดถึงสามีของเธอตลอดเวลา Who are true parents? และใครคือพ่อแม่ที่แท้จริงครับ True parents always long for true children. พ่อแม่ที่แท้จริงก็จะเป็นผู้ที่คิดถึงลูกที่แท้จริงเสมอ We are true children or not? เราคือลูกที่แท้จริงของพ่อแม่จริงหรือไม่ If we are really true children, ถ้าเกิดว่าเราเป็นลูกที่แท้จริงจริง always longing for true parents. ๆเราก็จะต้องคิดถึงและโหยหาถึงพ่อแม่แท้จริงเสมอ The essential point of true love is longing heart. หัวใจสำคัญของความรักที่แท้จริงก็คือ Even หัว though ใจ we ที่ can โหยหาถึ simply ง say I love you, แม้ว่าเราอาจจะพูดง่ายๆว่าฉันรักเธอ however, there is no longing heart. แต่ว่าถ้าเราไม่มีหัวใจที่โหยหาหรือคิด That ถึง is just only our lip service. มันก็จะเป็นการพูดโดยปากเท่านั้น That's why one of the main character of the true love is ลักษณะสำคัญอันหนึ่งของความรักแท้จริงก็คือ longing heart. ก็คือการที่เรามีหัวใจที่โหยหาและคิด I ถึง love someone. ฉันรักใครสักคน That means always longing heart. นั่นหมายถึงว่ามีหัวใจที่โหยหาและคิดถึงเขาเสมอ How much do I love true father? เรารักคุณพ่อที่แท้จริงมากขนาดไหน How much do I long for true father? นั่นหมายถึงว่าเรามีหัวใจที่คิดถึงและโหยหาถึง How ท่าน much แค่ไหน do I love true mother? และเรา Means รักคุณแม่ที่แท้ how จริงมากขนาดไหน much do I long true mother? นั่นหมายถึงว่าเราหัวใจโหยหาและคิดถึง That's ท่านมาก why แค่ไหน true mother's heart is always with the father. ดังนั้นในหัวใจของคุณแม่จึงอยู่กับหัวใจคุณพ่อเสม Mother อ said, on this day we particularly long for you. คุณแม่จึงบอกว่ายิ่งในวันนี้เราคิดถึงคุณพ่อมากเป็นพิเศษ True mother never ever forget true father. คุณแม่นั้นไม่เคยลืมคุณพ่อเลย There are many rumor H1, H2, some groups saying that there is a division between true father and true mother. That is really telling a lie. ในเวลาที่กลุ่ม H1 H2 ที่พูดเสมอว่ามันมีการแบ่งแยกระหว่างคุณแม่ที่แท้จริงของพ่อนั้นการพูดแบบนี้เป็นการพูดโกหก Father, 1 year before your ascension, even though you were more than 90 years of age, you visited the United States 8 times. คุณพ่อคะ1 ปีก่อนการขึ้นสู่สวรรค์ของคุณพ่อแม้จะอายุกว่า90 ปีแล้วแต่คุณพ่อได้ไปเยี่ยมเยือนสหรัฐอเมริกาถึง8 ครั้ง Wow. That means from father's age from 19 to 93, around 2 or 3 years, father visited to America, about more than 8 times. นั่นหมายถึงว่าตั้งแต่อายุ80จนถึง82ถึง83เป็นเวลา 2-3 ปีนี้คุณพ่อไปเยี่ยมเยือนอเมริกา8 ครั้ง That much old man. ชายชรามากถึงเพียงนั้น he does not care about his health. เป็นคนที่ไม่ได้สนใจสุขภาพตัวเองเลย And mother said, refusing to care for your health, you invest yourself completely for the sake of the world and for humanity. เลยคุณแม่ได้บอกว่าคุณพ่อได้ปฏิเสธคำแนะนำที่ให้ดูแลสุขภาพทุ่มเทตัวเองจนหมดสิ้นเพื่อประโยชน์ของโลกและมนุษยชาติ When I see father's life, เวลาที่ผมมองดูชีวิตของคุณพ่อแท้ when จริ I ง see true mother's dedication, เวลาที่ผมเห็นการอุทิศทุ่มเทของคุณแม่แท้จริง we cannot rest. เราไม่สามารถที่จะพักผ่อนได้เลยครับ You look at that. That's why our true parents are the model. เราเห็นพ่อแม่แท้จริงนั้นท่านเป็นแบบอย่างครับ The words you said, Mother, once we finish this task and there is a little else to do, then let us take a short break. คุณพ่อ Never came through honors in the end. คุณพ่อก็เคยบอกคุณแม่ว่าคุณแม่พอเราทำงานนี้เสร็จก็ยังมีงานเล็กๆน้อยๆอื่นอีกที่ต้องทำตอนนั้นเราค่อยพักกันสั้นๆนะคำพูดนี้ไม่เคยเป็นจริงบนโลกในตอนท้ายเลย In Father's dictionary, ในพจนานุกรมของคุณพ่อที่แท้จริง there is no word rest. มันไม่มีคำว่าพักผ่อนเลยครับ That is Father's life. นั่นคือชีวิตของคุณพ่อที่แท้จริง Father, you work day and night, and since I lived my life in attendance to you,
I did not sleep more than 3 hours a night throughout my life. คุณพ่อคะคุณพ่อทำงานทั้งกลางวันและกลางคืนและตั้งแต่ที่ฉันใช้ชีวิตติดตามรับใช้คุณพ่อแต่ละคืนนั้นฉันนอนหลับไม่เกิน3 ชั่วโมงมาตลอดทั้งชีวิต Since our father and mother having this kind of Jongsong and hard and sleepless and they invest everything for God and for all mankind, unification movement never ever perish. จากการที่พ่อไม่แท้จริงอุทิศจองซองหัวใจของท่านแล้วก็การที่ท่านมีปฏิบัติชีวิตแบบนี้นอนน้อยแบบนี้สมาชิกของเราการเคลื่อนไหวความสามัคคีของเราจะไม่เคยพินาศเลยครับอาจุไหมครับ During the sweltering summer of 2012, you were hospitalized for final time, but even then you rebuked you to say in hospital saying there is still so much to do. ในระหว่างฤดูร้อนปี 2012 ที่ร้อนระอุคุณพ่อถูกนำส่งโรงพยาบาลเป็นครั้งสุดท้ายแต่กระนั้นคุณพ่อก็ยังต่อว่าคนที่แนะนำให้คุณพ่อไปอยู่โรงพยาบาลว่ายังมีเรื่องที่ต้องทำอีกมาก Why are we spending so much time at the hospital? ทำไมเราถึงใช้เวลาอยู่โรงพยาบาลนานขนาดนี้ You then hastened to return to 천정궁. จากนั้นคุณพ่อก็เร่งรีบที่จะกลับคืนสู่ชนจงกุง Father really hate to go to hospital. คุณพ่อเป็นคนที่ไม่ชอบการไปโรงพยาบาลเลยครับ Wow, Father is really. Oh, he's a human being. คุณพ่อนั้นเป็นมนุษย์คนหนึ่ng He need to take care of his health well. คุณพ่อก็ต้องดูแลสุขภาพ Actually, เอง when เป็นอย่างดี father ด้วย was born, with a very healthy person. คุณพ่อเกิดมาเป็นคนที่มีสุขภาพร่างกายที่ He ดี has มากๆเลยครับ very strong bone. มีกระดูกที่แข็งแรงมากๆเลย Yeah, he do very good exercise. แล้วก็ยิ่งทำออกกำลังกายดี If he มาก take care of his health well, ถ้าเกิดว่าคุณพ่อดูแลสุขภาพตัวเองเป็นอย่างดีมาก I think he can live even 120 years. ๆผมคิดว่าคุณพ่อจะอยู่ได้แม้กระทั่งถึง120 ปีครับ But he did too much. แต่ว่าคุณพ่อนั้นทำงานหนักเกินไป He does not care of his health. คุณพ่อไม่ได้สนใจไม่ได้ใส่ใจ I สุขภาพ think ของตัว this เอง is the one of the reason father passing away, more than what we expected. นี่คือแหละผมคิดว่านี่คือเหตุผลหนึ่งที่คุณพ่อจากไปก่อนที่เราคาดหวังถึง Mother said, "You instructed today set the table for two, with the mother facing me." Hearing you say this, the members were very puzzled because you always sat by my side for meals. คุณพ่อสั่งว่าวันนี้ให้ตั้งโต๊ะสำหรับคุณแม่กับผมนั่งหันหน้าเข้าหากันสมาชิกต่างรู้สึกงุนงงเป็นอย่างยิ่งเมื่อได้ยินคุณพ่อกล่าวเช่นนั้นเพราะปกติแล้วคุณพ่อจะนั่งรับประทานอาหารข้างกันเสมอ Father already know I am very soon will go to spiritual world. คุณพ่อตอนนั้นคุณพ่อรู้แล้วครับว่าอีกไม่นานคุณพ่อจะไปโลกฝ่ายวิญญาณแล้ว Wow, this is really amazing. เป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์ใจมากๆเลย People do not know when they pass away when they can go. คนทั้งหลายไม่รู้หรอกครับว่าเขาจะไปโลกฝ่ายวิญญาณเมื่อไหร่ But Father already know the time. I will go to spiritual world very soon. คุณพ่อรู้เวลาตัวเองแล้วว่าอีกไม่นานคุณพ่อก็จะไปโลกฝ่ายวิญญาณ This แล้ is ว really amazing. เป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์ใจมากๆเลย Aju? อาจุไหมครับ Although lunch table had been set, Father, you did not once lift your spoon. Instead, all you did was gaze in my face. ถึงแม้โต๊ะอาหารจะจัดไว้เรียบร้อยแล้วแต่คุณพ่อไม่ได้หยิบช้อนขึ้นเลยแม้แต่ครั้งเดียวตรงกันข้ามคุณพ่อได้แต่จ้องมองมาที่ใบหน้าของดิฉัน So Father think, คุณพ่อคิดว่า this is a last meal with the mother. คุณพ่อคิดว่านี่คืออาหารมื้อสุดท้ายแล้วร่วมกับคุณแม่ I ที่แท้จริง cannot have a meal anymore with the mother. คุณพ่อจะไม่ได้ทานอาหารกับคุณแม่อีกแล้ว Like Jesus' last supper. เหมือนกับอาหารมื้อสุดท้าย This ของ is พระเยซู my last meal. ที่เป็นอาหารมื้อสุดท้าย I need to leave everything to mother. จะต้องมอบทุกสิ่งทุกอย่างไว้ให้กับคุณแม่แล้ว And I need to rely on mother. เราก็จะต้องคอยพึ่งพาคุณแม่แล้ว That's จากนี้ไป why Father continuously gaze into mother's face. คุณพ่อนั้นจึงเอาได้แต่จ้องมองดูใบหน้าของคุณแม่ที่แท้จริง And mother said, Father, I think that you are most likely engraving my face in your heart. คุณพ่อคะคุณแม่บอกว่าคุณพ่อคะฉันคิดว่าคุณพ่อคงจะกำลังจดจำใบหน้าของดิฉันไว้ในหัวใจของคุณพ่อให้มากที่สุด I smiled, placed a spoon in your hand and some
side dish on your rice. ฉันยิ้มและนำช้อนไปวางที่มือคุณพ่อและตักเครื่องเคียงบางอย่างไปวางบนข้าวให้กับคุณพ่อ But father do not eat. แต่ว่าคุณพ่อไม่ทานอาหาร Continuously then, and even mother also, I continue to gaze at you as you ate. แล้วคุณแม่หลังจากนั้นคุณแม่ก็จ้องมองคุณพ่อขณะที่คุณพ่อกำลังทานอาหารด้วย Father, I also engraved your face in my heart. คุณพ่อคะดิฉันก็ได้จดจำใบหน้าของพ่อไว้ในหัวใจของดิฉันด้วยเช่นเดียวกัน Okay. One more slide. อีกสไลด์หนึ่งนะคะ The day when the rays of the sun were particularly strong, you carried on oxygen tank the size of the full-grown person and toured the Changpyeong Lake area, beginning with the Cheongsim International Middle and High School. ในวันที่แสงจากดวงอาทิตย์ฉายแสงร้อนแรงเป็นพิเศษคุณพ่อกับถังออกซิเจนที่มีขนาดเท่าร่างของคนที่โตเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวได้ตระเวนไปยังพื้นที่บริเวณทะเลสาบชองเพียงเริ่มต้นจากโรงเรียนมัธยมนานาชาติชองชิม He knows that he will die soon. คุณพ่อรู้ว่าคุณพ่อจะตายในไม่ช้านี้ Can you imagine carry on oxygen tank? เราจินตนาการได้ไหมคะว่าที่คุณพ่อเนี่ย Oxygen tank ต้องนำถังออกซิเจนขนาดใหญ่มากๆเลยเท่ากับร่างคนร่างคนหนึ่ง this is ไปด้วย father's last moment. เพราะว่านี่คือเวลาสุดท้ายของพ่อ And แล้วครับ he go to each area of Changpyeong. คุณพ่อก็ไปตามที่ต่างๆในบริเวณชองเพียง It's like a Changpyeong representative of the world. เพราะว่าชองเพียงนั้นเป็นเหมือนกับตัวแทนของโลก And go and see, even touching the wall. ไปที่ต่างๆ แล้วก็แม้กระทั่งไปสัมผัสตามผนังกำแพงต่าง Then, after returning to Cheonjeonggung, you pray, Heaven, please give your blessing. I beseech you to allow me to conclude things. Then you requested to the voice recorder be brought. You offered your last prayer with me, saying, I have completed the mission of the providence of restoration. จากนั้นหลังกลับถึงพระราชวังชนจองกรุงคุณพ่อได้อธิษฐานว่าสวรรค์โปรดประทานพรจากสวรรค์ให้ด้วยเถิดผมวิงวอนพระองค์ได้โปรดอนุญาตให้ผมได้สิ้นสุดเรื่องราวต่างๆลงจากนั้นคุณพ่อก็ได้ขอให้นำเครื่องบันทึกเสียงมาคุณพ่อถวายคำอธิษฐานสุดท้ายร่วมกับคุณแม่ว่าผมได้ทำให้ภารกิจของแผนการแห่งการแก้ไขเสร็จสิ้นบริบูรณ์แล้ว Wow, Father is really amazing man. คุณพ่อนั้นเป็นบุคคลที่น่าสะใจมากๆเลยครับ Okay, one more slide. อีกสไลด์หนึ่งนะครับ Then you said, Mother, thank you. Mother, take good care of everything. จากนั้นคุณพ่อก็ได้เอ่ยว่าคุณแม่ขอบคุณนะคุณแม่ดูแลทุกอย่างให้ดีด้วยนะ Father, despite the difficulty of your condition, you kept saying, I am so sorry and so grateful. I held your hand more firmly and looking at you gently with a soothing voice, I put you at ease. แม้จะอยู่ในภาวะที่ยากลำบากแต่คุณพ่อกลับพูดโดยตลอดว่าขอโทษมากๆนะขอบคุณมากๆนะฉันจับมือคุณพ่อไว้แน่นกว่าเดิมขณะมองดูคุณพ่อด้วยสายตาและน้ำเสียงอันอ่อนโยนให้คุณพ่อสบายใจ Then true mother talk to true father, do not worry about anything. และคุณแม่ก็บอกคุณพ่อว่าไม่ต้องกังวลกับอะไรทั้งนั้นนะคะ Father then return to heavenly Paradise bosom, and you are resting in Ponhyangwon at the foot of the mountain Cheonsong. จากนั้นคุณพ่อก็ได้กลับคืนสู่อ้อมอกของพ่อแม่แห่งสวรรค์และได้พักผ่อนณบนยังวอนที่ชายเขาชอนซอง Today until this much วัน because นี้ถึง time นี้ is นะคะ limited. เพราะว่าเวลามีจำกัด I นะคะ can share more tomorrow จะ morning. แบ่งปันพรุ่งนี้มากกว่านี้ Aju, อาจจะไหมครับ Aju. อาจจะไหมครับ So you need to read through mother's word very often. เราจะต้องอ่านจดหมายคำพูดของคุณแม่นี้บ่อยๆนะครับ We can know mother's heart. เราจะสามารถที่จะรู้สึกถึง How หัวใจของคุณ much แม่แท้จริง she ได้ loves true father. ว่าคุณแม่นั้นรักคุณพ่อมากขนาด How ไหน much does she has a longing heart for true father. และคุณแม่มีหัวใจที่โหยหาและคิดถึงคุณพ่อมากขนาดไหน There is a completed oneness between true father and true mother. ระหว่างคุณแม่ของพ่อนั้นมันเป็นการรวมเป็นหนึ่งเดียวกันโดยสิ้น We เชิง need to unite with the true mother. ดังนั้นเราจะต้องรวมเป็นหนึ่งกับคุ This ณแม่ is แท้ the จริง key to build kingdom of heaven on นี่ the คือ earth. กุญแจในการที่จะสร้างอาณาจักรสวรรค์ให้เกิดขึ้นบนโลก การรวมเป็นหนึ่ง Mind and body จิต unity. ใจร่างกายรวมเป็นหนึ่ง Unity between husband and wife. จิตสามีและภรรยารวมเป็นห Unity นึ่ง between Cain and Abel. และการรวมเป็นหนึ่งระหว่างสามคา Unity อินอาเบล between
parents and child, และลูกพ่อแม่ลูกเป็น unity หนึ่งเดียวกัน between true mother and our all blessed families. และการรวมเป็นหนึ่งระหว่างคุณแม่ที่แท้จริง and กับสมาชิก members ครอบครัวและพรและสมาชิกทั้งหมด This is the key to establish God's kingdom of heaven on the earth. นี่คือกุญแจในการที่จะสร้างอาณาจักรสวรรค์ให้เกิดขึ้นบนโลกนี้ อาจู อาจู Okay. Stand up. ยืนขึ้นนะคะ Most beloved heavenly parents and two parents of heaven, earth, and humankind, we really deeply grateful for our two mothers this morning as we once again hear her content in the letter that she wrote to our two father. Father, we just finished the commemoration ceremony of our two father, Songwa Joel Heavenly Parent, few days ago, and one of the things that we was so moved from this occasion through this letter from our two mother, Heavenly Parent, we know that we cannot understand two mother hearts completely because we are the children who still so much full of unfailure in our hearts. We cannot understand our parents' heart completely. That is our problem, Heavenly Parent. Heavenly Parent, when we hear this content over and over, Heavenly Parents, the words that two mother wrote down for our two father, not only words, but also her prayer, her speech, and everything that two mothers speak out. Heavenly Parents can show us her attitude, her heart, that we can learn from very deeply, Heavenly Parents. Once again, this morning, as Dr. Yong decided to remind us the content in this letter, we really want to, Heavenly Parents, over and over read this letter to really try to find out two mothers' deepest heart toward two father and toward you and toward each one of us. We even come to also to the point to recognize that not only she have a strong determination to restore all the 7 nations for two father, but her strong determination to register all of blessed families as a Chonbo couple in Chonbo 1, Heavenly Parent, as a gift for our two father. That statement was so much move our heart. Heavenly Parent, we can come to recognize also that she worked day and night for Heavenly Parents and two father. At the same time, she worked day and night for each one of us to be recognized by you and by two father. Heavenly Parents, we are so sorry that we cannot understand this point in her heart very deeply, and many times we could not really fulfill our responsibility. Heavenly Parent, once again, we really want to express our deepest gratitude to our two mother
And to mother, we really want to let her know that we do our best as well to make two parents proud of us, heavenly parents, even though despite our situation, our personal situation, let us really do our best to become such a person that true mother want us to be, heavenly parents, beyond thinking about our own self, our own circumstances, and our own situation. Let us thinking more how to comfort the heart of our true mother and how it can become the blessed family that she can be proud of. And she can really offer us to true father completely and from bottom of her heart. Let us totally unite with her and let us totally unite with our true father in heaven and with you, heavenly parents. As Dr. Young mentioned to us, this is the truly key to build kingdom of heaven on the earth. Thank you so much once again this morning from the letter that we can hear once again. I would like to offer this prayer report to you in my name, Marakwaishi Placenta family. Aju. ค่ะร่วมกัน